วัสดีครับเดี๋ยวในคลิปนี้จะมาแนะนำเทคนิคการเทรดโดยการใช้ตัว BB และก็ตัว SMA นะครับผมอันนี้เป็นอินดิเคเตอร์ที่ผมลองแบ็กเทสมาแล้วมีหลังไมค์มาถามเรื่องการเข้าออเดอร์แบบที่ผมใช้เทรดอะไรแบบนี้มันจะมีพวกแนวต้านแนวรับแล้วมันมีเส้น2เส้นเนาะเป็นแนวรับแนวต้านที่ในคลิปที่ผมเทรดประจำเนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นแต่สำหรับมือใหม่เนี่ยมันจะยังตีเส้นไม่เป็นตีแนวไม่เป็นอะไรแบบนี้เนาะผมก็ลองเอาตัวอินดิเคเตอร์ตัวนี้มาลองและลองนำมาใช้ในการเข้าออเดอร์นะครับผมก็จะเหมาะสำหรับมือใหม่มากเลยอันนี้ก็จะเป็นแบ็กเทสมาแล้วไปลองเทรดมาแล้วเนาะผลลัพธ์เป็นที่น่าพอใจเลยส่วนใหญ่ก็จะชนะแล้วก็ปลอดภัยด้วยสำหรับมือใหม่นะครับผมถ้าเข้าตามรูปแบบเดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำเทคนิคหรือว่าตัวอินดิเคเตอร์ตัวนี้กันในคลิปนี้ก่อนที่เราจะไปดูเทคนิคการเทรดนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ในการเทรดของการใช้เทคนิคนี้กันผมเทรดเมื่อวันที่12วันที่12แล้วก็ใช้เป็นบัญชีจริงก็ออปชั่นเนาะเทรดออปชั่นก็จะได้มา200เหรียญนะครับผม5ออเดอร์ด้วยกันนะครับผมตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,800 ก็ถือว่าทำกำไรได้ดีเลยนะครับแล้วก็เห็นผลลัพธ์กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งเทคนิคนี้ก็จะใช้ได้ทั้งตัวมือถือด้วยแล้วก็ตัวคอมพิวเตอร์ด้วยก่อนอื่นเลยสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดหรือว่าใครยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมการเทรดของ IQ Option นี้นะครับผมก็สามารถดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ก็ไปสมัครและดาวน์โหลดได้คลิปได้เลยสำหรับใครที่กดผ่านมือถือก็เมื่อกดลิงก์เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะเด้งไปที่หน้าแอปเราก็แค่ไปดาวน์โหลดแอปแล้วติดตั้งแอปแล้วมันก็จะมีให้สมัครเทรดแนะนำให้ใช้เป็นตัว Gmail มันจะได้ง่ายต่อการถอนเงินหรือว่าการยืนยันตัวตนในอนาคตแนะนำให้เป็นตัว Gmail จะดีที่สุดนะครับในส่วนในการสมัครรายละเอียดเดี๋ยวในคลิปนี้จะไม่ได้สอนนะครับผมเพราะว่ามันเป็นเบสิกพื้นฐานเลยแต่เดี๋ยวจะทิ้งคลิปไว้ให้ข้างบนใครที่อยากจะดูว่าการสมัครเป็นยังไงยืนยันตัวตนเป็นยังไงนะครับผมก็ดูได้ที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดโปรแกรมหรือแอปมาติดตั้งเรียบร้อยแล้วเมื่อเราเข้ามาในโปรแกรมของ IQ Option เนาะมันก็จะเด้งมาที่หน้าจอของ IQ Option แล้วจะเป็นกราฟเส้นก่อนอย่างแรกสำหรับมือใหม่นะครับผมยังไม่รู้ว่าการทำงานของ IQ Option เนี่ยทำกำไรแบบไหนทำเงินกันยังไงก็จะอธิบายง่ายๆเลยก็คือในโบรกของ IQ Option หรือในโปรแกรมมันจะมีการเทรดเนี่ยมากมายหลากหลายเลยจะมีทั้ง Forex ทั้งหุ้นดิจิตอลหรือว่าตัวที่นิยมที่สุดก็จะเป็นตัว Binary หรือตัวดิจิตอลนะครับผมถ้าใครเทรดในมือถือเนี่ยส่วนใหญ่จะมีแต่ดิจิตอล Binary เนี่ยถ้าเทรดผ่านคอมมันก็จะมีนะครับผมแต่การทำงานหรือการทำกำไรเนี่ย2ตัวนี้เหมือนกันนั่นก็คือการคาดการณ์ว่ากราฟจะขึ้นหรือจะลงเหมือนตรงนี้นะมันจะมีเส้นสีแดงเห็นไหมมีเส้นสีแดงและกราฟเนี่ยกำลังวิ่งอยู่ไอ้จุดสีเขียวเนี่ยวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงใช่ไหมให้เราคาดการณ์ว่าภายในระยะเวลาที่กราฟวิ่งจนมาชนเส้นสีแดงเนี่ยกราฟจะขึ้นหรือจะลงเหมือนตอนนี้ผมมองว่ากราฟจะลงนะครับผมก็กดลงตรงนี้ไปเมื่อเรากดลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นจุดเราขึ้นมาแล้วนั่นก็คือจุดที่เราเข้าหรือว่าเส้นสีแดงที่วิ่งเป็นแนวนอนเนี่ยเห็นไหมถ้าจบเวลาแล้วกราฟวิ่งจนมาชนเส้นสีแดงที่เป็นแนวตั้งตรงนี้แล้วตำแหน่งที่มันวิ่งเนี่ยอยู่ต่ำกว่าจุดที่ผมเข้าเนี่ยเราก็จะได้กำไรเหมือนอย่างนี้นะครับผมก็เหมือนที่เราวิเคราะห์หรือคาดการณ์นะครับผมว่าจากตำแหน่งที่กราฟที่เรากดเนี่ยว่ากราฟจะลงจนกราฟวิ่งมาชนเส้นสีแดงนี้มันก็อยู่ต่ำกว่าจุดที่เราเข้าถูกต้องไหมเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้เนาะเหมือนตอนนี้โบเขาให้มา 85% เราลงไป10เหรียญเราก็จะได้ 8.5 เหรียญถ้าเราใส่ไป100เหรียญเราก็จะได้85แต่ถ้าเราคาดการณ์ผิดล่ะสมมติเรากดตรงนี้ว่าลงใช่ไหมแต่พอวิ่งมาชนเนี่ยมันอยู่เหนือจุดที่เราเข้าเราก็จะเสียเงินที่เราลงไปเช่นตรงนี้ผมลง10เหรียญเราก็จะเสียแค่10เหรียญไม่ได้เสียทั้งหมดที่ว่าเรามีในพอร์ตนะเราลงเท่าไหร่เราก็จะเสียเท่านั้นเนี่ยเราก็จะมีเงินสีส้มเนาะเงินสีส้มแล้วก็เงินสีเขียวเงินสีส้มคืออะไรเงินสีส้มก็คือเงินทดลองหรือบัญชีฝึกหัดของเราหรือเรียกง่ายๆคือบัญชีเดโมนั่นเองเราสามารถกดได้ไม่อั้นเลยตรงนี้นะครับผมเนี่ยเรากดยังไงก็ได้นะครับกดไปนะครับผมขายทิ้งก็ได้อะไรแบบนี้อันนี้เราเหลือ 4,000 เหรียญแล้วแต่พอเป็นเงินบัญชีเดโมเนี่ยเราสามารถกดเติมเงินได้ไม่อั้นนะครับผมเนี่ยมันก็จะรันมาเป็น 10,000 เหรียญเหมือนเดิมมันจะไม่เกี่ยวกับบัญชีเงินจริงๆของเรานะครับผมเป็นแค่บัญชีฝึกหัดเหมาะสำหรับเราเอามาฝึกเทคนิคใหม่ๆหรือว่าการฝึกฝนให้เราชำนาญในการเทรดนะครับผมก็เอาไว้ฝึกนั่นเองนะส่วนอีกอันนึงก็จะเป็นบัญชีสีเขียวอันนี้จะเป็นบัญชีจริงนะครับผมอันนี้จะเป็นเงินจริงและเหมือนตอนนี้ในพอร์ตผมมีอยู่50เหรียญก็ประมาณ1,000 กว่าบาทเนาะ1,700 1,600 1,700ราวๆนี้นะครับผมการเติมเงินเรากดฝากเงินตรงนี้เลยก็ได้หรือว่ากดมาที่จำนวนเงินแล้วกดฝากตรงนี้มันก็จะได้หน้าต่างการเติมเงินมาแล้วมันก็จะมีธนาคารไทยให้เราเนี่ยน่าจะครบเกือบทุกธนาคารนะครับผมช่องทางแนะนำในการฝากเงินเนี่ยแนะนำให้สังเกตธนาคารที่มี QR อยู่ข้างหลังมันจะเป็นการฝากผ่าน QR code เนาะเราใช้
ธนาคารอันไหนเราก็กดที่ธนาคารของเราได้เลยเมื่อเรากดเข้าไปมันก็จะมีหน้าต่างการเติมเงินให้เราแต่บางคนจะสงสัยทำไมของโกลเนี่ยเป็นดอลลาร์แต่บางคนพอสมัครปุ๊บทำไมเป็นเงินบาทอะไรแบบนี้เนาะอันนี้มันจะขึ้นอยู่เงื่อนไขกับการเติมเงินครั้งแรกของเราเมื่อเราเติมเงินครั้งแรกเนี่ยมันจะมีสกุลเงินให้เราเลือกอยู่ท้ายตัวเลขตรงนี้เมื่อเราเลือกสกุลเงินไหนแล้วเนี่ยเราจะต้องใช้สกุลเงินนั้นตลอดสมมติถ้าใครเลือกเป็นเงินบาทไปแล้วอยากเปลี่ยนเป็นดอลลาร์อะไรแบบนี้เราต้องปิดบัญชีแล้วเปิดใหม่แล้วเติมเงินใหม่นะแล้วเราเลือกเป็นดอลลาร์ก็คือถ้าเราเลือกครั้งแรกเป็นสกุลเงินอะไรเราก็จะได้สกุลนั้นตลอดเหมือนตรงนี้ผมเป็นดอลลาร์ใช่ไหมผมก็เติม10 เหรียญนี่คือขั้นต่ำของมันหรือว่าเราจะพิมพ์จำนวนเงินก็ได้เนาะสมมติจะเติม10 เหรียญแล้วก็ใส่จำนวนเงิน10 เหรียญแล้วก็กดทำการชำระตรงนี้นะครับพอเรากดชำระไปแล้วเนี่ยหน้าจอมันก็จะเด้งหน้าต่าง QR code มาให้เราก็แค่เอามือถือเนี่ยเข้าแอปธนาคารของเราแล้วก็ไปที่สแกนเนาะเราก็สแกน QR code แล้วก็กดเติมเงินได้เลยก็ง่ายๆแบบนี้เลยส่วนการถอนเมื่อเราเทรดแล้วทำกำไรได้นะครับผมให้เรามาที่โปรไฟล์ของเราแล้วก็ไปที่ถอนเงินตรงนี้มันก็จะเด้งหน้าต่างถอนเงินมาให้เราก็เลือกธนาคารของเราได้เลยมันก็จะเด้งหน้าต่างตรงนี้เราก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษโดยไม่ต้องเว้นวรรคตัวพิมพ์เล็กเลยก็ได้นะครับแล้วก็เลขบัญชีธนาคารส่วนบรรทัดนี้ก็จะเป็นหมายเลขโทรศัพท์เราแล้วก็จำนวนเงินที่เราจะถอนเมื่อเราพิมพ์เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็กดถอนเงินตรงนี้นะการดำเนินการภายใน 1-3 วันไม่นับเสาร์อาทิตย์เนาะเมื่อเรากดถอนไปแล้วเนี่ยยอดการถอนมันก็จะมาขึ้นอยู่ตรงหน้านี้ก็จะเห็นว่าผมเนี่ยก็มีทำการถอนอยู่เรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็คือเงินเข้าเรียบร้อยหมดแล้วโอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลเบื้องต้นในการทำกำไรของ IQ Option แล้วก็การฝากการถอนแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะดูแล้วมันดูมีความเสี่ยงเพราะว่าการเทรดแบบนี้ขึ้นลงทายผลขึ้นลงอะไรแบบนี้มันดู 50% มันก็จะดูยากอยู่หน่อยสำหรับมือใหม่แต่เดี๋ยววันนี้ผมก็อย่างที่บอกนะครับผมเนี่ยมีเทคนิคหรือว่าตัวอินดี้ที่จะมานำเสนอให้เพื่อนๆนำไปฝึกแล้วก็สามารถทำกำไรให้มันสามารถชนะได้มากกว่าแพ้นั่นเองโดยการแบ็กเทสมาแล้วถ้าทำตามเงื่อนไขเนี่ยมันก็จะชนะแล้วก็เป็นจุดที่ปลอดภัยสำหรับมือใหม่เลยโดยตัวอินดี้ที่ผมใช้หรือตัวอินดิเคเตอร์ที่ผมใช้ในวันนี้ก็จะเป็นตัว BB แล้วก็ตัวเส้นค่าเฉลี่ย SMA นั่นเองเบื้องต้นก่อนเลยตอนแรกเนี่ยเราก็จะเป็นกราฟเส้นอยู่แบบนี้ก่อนนะครับผมแต่ในเทคนิคที่ผมเทรดเนี่ยมันจะเป็นตัวแท่งเทียนการตั้งค่าแท่งเทียนให้เรามาที่ตรงนี้นะครับผมประเภทกราฟแล้วเราเลื่อนมาที่แท่งเทียนเมื่อเราเลือกแท่งเทียนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยหน้าตาตัวแท่งเทียนเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้กราฟจะวิ่งเร็วๆอยู่เลยเนาะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นกราฟแท่ง5 วินาทีนั่นเองทุกๆ5 วิมันก็จะเกิดแท่งใหม่แต่เทคนิคที่เราเทรดเนี่ยที่ผมเทรดเนี่ยก็จะเป็นตัวแท่ง1 นาทีนั่นเองการตั้งให้เป็นแท่ง1 นาทีก็มาตรงนี้ช่วงเวลาแท่งเทียนนะครับผมแล้วก็เลือกมาที่1 นาทีเราก็จะเป็นแท่ง1 นาทีแล้วสำหรับใครนะครับผมตรงเนี้ยปรับขนาดอัตโนมัติอยู่ให้เรากดออกด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเรายังเป็นแบบนี้ตอนซูมกราฟขึ้นกราฟลงเนี่ยหน้าตาแท่งเทียนเนี่ยมันจะเปลี่ยนเห็นไหมมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเราจะงงเลยนะก็ให้เราเอาตัวปรับขนาดอัตโนมัติตรงนี้ออกไปก่อนแล้วก็ตั้งเป็น1 นาทีนะครับแท่งเทียนของเราก็จะเป็นแท่ง1 นาทีตลอดและส่วนตัวอินดิเคเตอร์ให้เรามาที่ตัวชี้วัดนะครับผมมาที่ตัวชี้วัดตัวแรกที่เราจะใช้คือตัว BB นะครับผมเราจะตั้งค่าตัว BB ให้เรามาตรงนี้เลยง่ายๆเลยตัวยอดนิยมแล้วเรามาที่ Bollinger Band นั่นเองนะครับผมชื่อเต็มของมันเราคลิกเข้าไปพอเราคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีหน้าจอตั้งค่าให้เรานะครับแล้วก็ตั้งค่าอันบนเลยระยะเวลาเราตั้งเป็น20ส่วนการเบี่ยงเบนตั้งเป็นแค่2นะครับผมส่วนสีในคลิปที่จะสอนเนี่ยผมใช้เป็นสีขาวหมดเลยก็จะใช้เป็นสีขาวหมดเลยเมื่อเราตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครใช้งานนะครับแบบนี้เราก็จะได้ตัว BB มาแล้วส่วนตัวที่2ก็ไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมแล้วเรามาที่ moving average แล้วก็มาที่เส้นค่าเฉลี่ยหรือว่า moving average เหมือนกันนะครับแล้วก็กดเข้าไปเราก็จะได้หน้าจอตั้งค่ามาแล้วเราก็จะเลือกตรงนี้ก่อนเลยเป็น SMA นะครับผมส่วนระยะเวลาผมใช้2นะครับผมส่วนสีก็จะใช้สีเหลืองวันนี้ใช้สีเหลืองเนาะเส้นความหนาของเส้นเราก็สามารถเลือกขนาดได้นะครับผมเมื่อเราตั้งค่าตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดสมัครใช้งานเนาะเราก็จะได้ตัว BB กับตัว SMA 2 มาแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆที่เทรดผ่านมือถือเดี๋ยวพาไปตั้งค่าแท่งเทียนแล้วก็ติดตั้งอินดิเคเตอร์กันนะครับตอนแรกของเราก็จะเป็นกราฟเส้นอยู่เนาะให้เรามาตั้งค่าแท่งเทียนตรงนี้ก่อนนะครับจิ้มเข้าไปแล้วเลือกอันที่3ตรงนี้แล้วเลื่อนให้เป็น1 นาทีนะครับหรือว่า1M แล้วปรับอัตราส่วนตรงนี้ให้ติ๊กออกด้วยนะเราก็จะได้หน้าตาแท่งเทียนมาแล้วส่วนอินดิเคเตอร์อย่างแรกให้มาตรงนี้แล้วไปที่ตัวชี้วัดนะครับตัวแรกให้เรามาที่ยอดนิยมก่อนแล้วมาตัว Bollinger Band ตรงนี้แล้วก็ระยะเวลาเราใช้20ตรงนี้เราใช้2เนาะตั้งค่าเราก็จะใช้สีขาวทั้งหมดเราก็จะใช้สีเป็นสีขาวทั้งหมดเนาะเป็นสีขาวทั้งหมดเลยตัว BB เมื่อเราตั้งค่าเสร็จแล้วเราก็กดสมัครใช้งานนะครับ
ปั๊บเราก็จะได้ตัว BB มาแล้วพอได้ตัว BB เสร็จแล้วให้มาที่เดิมนะครับแล้วก็ไปตัวชี้วัดให้เราหาเส้นค่าเฉลี่ยนะครับเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ล่างสุดเลยเราก็ติ๊กเข้าไปประเภทเราเลือกเป็น SMA แล้วก็ระยะเวลาเราตั้ง2ส่วนสีแล้วแต่เราจะเอาเนาะแต่เดี๋ยวผมขอใช้เป็นสีเหลืองเนาะสีเหลืองเมื่อเราได้สีเหลืองอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดสมัครใช้งานครับผมเราก็จะได้ SMA 2แล้วก็ตัว BB มาแล้วเท่านี้เราก็จะได้ตัวอินดิเคเตอร์พร้อมเทรดแล้วนะครับเมื่อเราตั้งค่าตัวอินดิเคเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำงานหรือว่าการทำกำไรของอินดี้2ตัวนี้กันแต่ก่อนอื่นเลยอันนี้จะเป็นคำถามสำหรับมือใหม่มากเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวการเข้าออเดอร์เนี่ยผมจะเข้าด้วยการให้จบใน1แท่งมือใหม่ก็จะสงสัยบางครั้งพอกดปุ๊บมันไปจบ2แท่งบ้าง1แท่งบ้างงงนะครับผมก็คือให้เราจบ1แท่งเนี่ยเราเทรดแท่ง1นาทีถูกต้องไหมครับผมอันนี้คือแท่ง1นาทีอายุของมันก็คือ1แท่งคือ1นาทีการวิเคราะห์ของเราเนี่ย IQ เขาจะให้เราวิเคราะห์ในการเทรดเนี่ยว่าแท่งเนี้ยจะขึ้นหรือจะลงเนี่ยคือ30วินั่นเองเมื่อให้เราสังเกตข้างบนนี้นะครับผมถ้าเวลามันต่ำกว่า30วิปุ๊บเนี่ยแท่งใหม่จะเกิดขึ้นเหมือนแท่งนี้มันกระโดดมาเป็นแท่งใหม่แล้วใช่ไหมครับผมตัวเลขตรงนี้ต่ำกว่า30วิถ้าเรากดในช่วงเวลาเนี้ยเราจะจบใน1แท่งเหมือนผมกดตรงนี้ผมวิเคราะห์ว่าจะลงนะครับผมมันก็จะจบใน1แท่งให้เราแบบนี้นะครับผมมันก็จะจบใน1แท่งนะครับผมอันนี้แพ้โชว์ไป1ทีนะถ้าเรากดในเวลาที่ต่ำกว่า30วิเนี่ยเราก็จะจบใน1แท่งแต่ถ้าพอมัน1แล้วก็0ไปปุ๊บมันก็จะรันตัวเลขใหม่เป็น59อะไรแบบเนี้ยมันเป็นตัวเลขที่มากกว่า30ปุ๊บเนี่ยถ้าเรากดไปเนี่ยมันจะจบภายใน2แท่งแล้วอันนั้นนะครับผมก็คือยึดหลักอย่างเดียวคือต้องให้เวลาตรงนี้ต่ำกว่า30วิเราถึงจะจบใน1แท่งนะครับผมส่วนในมือถือเนี่ยเราต้องมาดูตรงเวลาข้างล่างนะครับผมที่มันวิ่งอยู่นะครับผมเมื่อมันวิ่งอยู่เนี่ยให้เราดูตรงนี้นะครับผมไอตัวเลขวินาทีนะเมื่อเราดูนะครับผมเนี่ยตอนนี้ตัวเลขวินาทีข้างหลังก็วิ่งอยู่ใช่ไหมครับผมก็คืออายุของแท่งนี้นะครับผมถ้าตรงนี้60วิเมื่อไหร่ปุ๊บแท่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นแล้วปั๊บแท่งใหม่ก็จะเกิดขึ้นแล้วเวลาตรงเนี้ยมันก็จะสลับตรงนู้นหน่อยก็คือมันจะมีเวลาให้เราคิดถ้าพอเราจบ30วิมากกว่า30วิขึ้นไปแล้วเนี่ยก็คือถ้ายังไม่ถึง30วิเนี่ยเราเข้าได้ก็จะจบใน1แท่งนะครับผมอันนี้คือวิธีการดูในมือถือเนาะถ้าเรากดตรงเนี้ยปั๊บไปกดขึ้นไปอันนี้ผมกดมั่วๆนะเราก็จะจบใน1แท่งได้อยู่แต่ถ้าผมไปกดตอนเนี้ยที่มันมากกว่า30เนี่ยมันจะไปจบอีกแท่งหนึ่งแล้วนะนี่ถ้าผมเลื่อนไปปุ๊บเนี่ยเวลามากกว่า30ผมกดตรงนี้ถูกต้องไหมเดี๋ยวพอเกิดแท่งใหม่มาเนี่ยมันก็จะยังไม่จบเพราะว่ามันต้องจบอีก1แท่งนะเดี๋ยวพอจบ1แท่งปุ๊บมันก็จะยังไม่จบนะครับผมยังไม่จบนะมันก็จะขึ้นแท่งใหม่อยู่ก็คือประมาณนี้นะครับผมมาให้จบใน1แท่งก็คือถ้าในคอมพิวเตอร์เวลาข้างบนเนี่ยต้องต่ำกว่า30วิแต่ถ้าในมือถือเนี่ยต้องห้ามเกิน30วินะครับผม 1-30 ตามนี้นะมาเข้าประเด็นกันต่อสำหรับการเข้าออเดอร์ด้วย BB และตัว SMA 2เรามาดูการทำงานของแต่ละอันก่อนเลยนะการทำงานของแต่ละอันเลยคือตัว BB เนี่ยเส้นด้านบนเนี่ยจะเปรียบเสมือนแนวต้านเส้นด้านล่างก็จะเปรียบเสมือนแนวรับเมื่อมันวิ่งมาชนด้านบนมันก็จะเด้งลงเมื่อมาชนด้านล่างก็จะเด้งขึ้นมันก็จะมีแรงรับไว้อยู่แรงซื้อรับไว้อยู่ด้านบนก็จะมีแรงขายต้านไว้อยู่นั่นเองนะเหมือนที่เคยแนะนำกันไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับผมเกี่ยวกับตัว BB ทีนี้สำหรับการเทรดในมือใหม่เนี่ยที่ผมเทรดเอาจริงๆเนี่ยถ้าไม่ได้สอนมือใหม่อะไรแบบนี้ผมจะเทรดกราฟเปล่าแล้วไปสังเกตอย่างหนึ่งคือการเทรดกราฟเปล่าของผมเนี่ยมันจะตีเส้นแนวรับแนวต้านคือ2ตัวก็คือตัวไส้กับตัวเนื้อนั่นเองในตัวส่วนของแท่งเทียนนะครับผมมันก็จะมี2สีเนาะสีแดงกับสีเขียวตัวสีเขียวเนี่ยความหมายของมันก็คือแรงซื้อมันก็จะมีตัวราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดอยู่ที่ตัวเนื้อเทียนแล้วก็ราคาสูงสุดราคาต่ำสุดก็จะเป็นตัวไส้เทียนด้านบนด้านล่างเหมือนเราเปิดวินาทีที่1เนี่ยราคาเปิดที่ตรงนี้ก็จะอยู่ด้านล่างจนวิ่งไปถึง60วิราคาปิดตรงไหนก็จะจบที่ตรงนั้นนะครับผมเหมือนราคาเปิดที่5บาทนะครับผมแล้วไปปิดที่10บาทก็จะสูงขึ้นใช่ไหมมันจะสูงกว่า5บาทนั่นก็คือราคามันขึ้นก็จะกลายเป็นแท่งสีเขียวนั่นเองส่วนแท่งสีแดงก็จะเนื้อแท่งเทียนเหมือนกันก็มีไส้มีเนื้อเหมือนกันแต่มันจะสลับกับแท่งสีเขียวก็คือแท่งสีแดงเนี่ยจะเปิดอยู่ด้านบนเหมือนแท่งต่อเนื่องกันเลยแท่งนี้จบที่10บาทใช่ไหมพอหมด1แท่ง1นาที60วิมันก็จะมาเริ่มนับ1ใหม่ที่แท่งถัดมาเมื่อนับ1ใหม่ปุ๊บราคาก็จะเปิดอยู่ด้านบนแบบนี้แล้วราคาเนี่ยพอวิ่งขึ้นไปชนเหมือนโดนแรงขายเนี่ยมันก็จะทิ้งดิ่งลงมาที่ราคา5บาทเหมือนเดิมพอจบ60วิอีกราคามันต่ำกว่าจุดเปิดมันก็จะกลายเป็นแท่งสีแดงตัวเนื้อก็คือราคาจริงๆของมันตัวไส้ก็จะเป็นตัวที่เขาเคยไปถึงจุดหนึ่งแล้วเขาก็โดนแรงขายเนี่ยดันลงมาทีนี้เนี่ยที่ผมเทรดประจำมันจะต้องตีแนวมันก็จะไม่เหมาะสำหรับมือใหม่เลยเพราะว่ามันจะต้องตีเส้นคู่นั่นเองนะครับผมทีเนี้ยผมก็เลยจำได้ว่าเคยใช้ตัวเทคนิคนี้ตอนเป็นมือใหม่เอาตัว SMA กับตัว BB เนี่ยมาผนวกกันเราก็จะเห็นเมื่อเส้น BB เส้นบนเนี่ยทำหน้าที่เป็นแนว
วต้านเส้น BB เส้นล่างทำหน้าที่เป็นแนวรับแล้วตัวเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ย SMA เนี่ยมันก็จะเป็นเส้นแนวโน้มวิ่งขึ้นไปถ้าราคามีแรงซื้อเส้นมันก็จะชี้ขึ้นแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยก็จะอยู่เหนือเส้นแต่ถ้าราคาเป็นแรงขายแท่งเทียนก็จะอยู่ใต้เส้น SMA แสดงว่ามีแรงขายแต่ทีเนี้ยผมมาสังเกตว่าเมื่อแท่งเทียนเนี่ยวิ่งไปชนกับตัว BB เสร็จแล้วเนี่ยแล้วมันไม่ผ่านไอตัว SMA เนี่ยวิ่งมันก็จะวิ่งคู่ขึ้นไปเหมือนกันพอมันไปชนกับตัว BB แล้วแท่งเทียนเนี่ยวิ่งกลับเข้ามาใน BB อีกครั้งหนึ่งอันเนี้ยมันจะมีจังหวะในการเข้าทางกำไรของเราได้ก็คือถ้าเส้น SMA เส้นสีเหลืองของเราเนี่ยวิ่งขึ้นไปแล้วไปอยู่ขนานกับเส้น BB เส้นบนก็แสดงว่าตอนนี้มันจะเป็นเหมือนแนวคู่กันอยู่เหมือนเราตีแนวเลยเนาะเนี่ยเหมือนแบบนี้วิ่งขึ้นไปเหมือนจะทะลุเส้นแนวต้านตรงนี้แต่มันก็ไม่ผ่านแท่งถัดมาเนี่ยมันก็กลับตัวลงมาแล้วก็วิ่งชนทั้งเส้น BB ไม่ผ่านด้วยแล้วก็เส้น SMA ของเราลงมาทีเนี้ยเนื้อมันมาปิดอยู่ตรงนี้เหมือนที่เราแนะนำกันมาพอเนื้อมันปิดอยู่ใต้ทั้ง2เส้นแล้วเนี่ยเราก็จะเปรียบเสมือนกับเส้น2เส้นนี้เป็นแนวต้านให้เราก็แค่รอให้ราคาเนี่ยกลับขึ้นไปในเส้นของ SMA BB เลยก็ได้แล้วเราค่อยกดลงในตัวอย่างออเดอร์นี้นะเห็นไหมมอมันไปอยู่ขนานคู่กันแล้วเนี่ยชิดกันได้ยิ่งดีเหมือนแต่ก็คือเนื้อของแท่งเทียนเนี่ยต้องเลือกฝั่งให้ชัดเจนก่อนเหมือนอันนี้เขาเลือกฝั่งลงมาอยู่ข้างล่างแล้วก็แสดงว่าเขาไม่ผ่านในจุดนี้เมื่อกราฟขึ้นไปตัดกับเส้น SMA เราก็ค่อยกดลงประมาณเนี่ยพอกราฟวิ่งลงมาปั๊บลงมาถึงจุดนี้ชนแนวรับข้างล่างแล้วพอชนแนวรับข้างล่างเนี่ยเส้น SMA เนี่ยวิ่งลงมาตีคู่กับเส้น BB เส้นล่างแล้วหรือแนวรับก็ตีคู่กันแล้วแท่งนี้ทำท่าเหมือนจะทะลุเห็นไหมแท่งต่อมากระโดดกลับเข้ามาอยู่ในแนวของเส้น BB พอจบแท่งนี้เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยแท่งนี้เรายังไม่เข้าเพราะว่าเขายังอยู่ระหว่างแนวอยู่ถ้าเขายังไม่เลือกฝั่งเรายังไม่เข้าเพราะว่ามันยังลังเลอยู่ยังไม่เลือกฝั่งที่ชัดเจนแต่พอแท่งนี้แท่งถัดมามันกลับขึ้นมาอยู่เหนือเส้น SMA อยู่เหนือเส้น BB เส้นล่างก็แสดงว่าเขาเริ่มเลือกฝั่งแล้วเราก็แค่รอให้ราคาเนี่ยกลับลงมาที่เส้น SMA แล้วเราค่อยกดเข้าออเดอร์ในจุดนี้นะครับผมยกตัวอย่างอีกออเดอร์หนึ่งนะครับผมอันนี้ราคาวิ่งขึ้นไปชนเส้น BB แล้วทะลุไปแล้วถูกต้องไหมแล้วก็ทะลุตัว SMA ไปด้วยนะครับผมแท่งถัดมาโดนแรงขายกดลงมาแล้วเนื้อแท่งเทียนเนี่ยลงมาปิดอยู่ใต้เส้น SMA เส้นสีเหลืองแล้วก็อยู่ใต้แนวต้านของเส้น BB เส้นบนเลือกฝั่งชัดเจนว่าเขาไม่ผ่านแนวตรงนี้ไปได้แท่งถัดมาก็เปิดใต้เส้น SMA แล้วก็ใต้เส้น BB เส้นบนนะก็คราวนี้เลือกฝั่งแล้วว่าเขาไม่ผ่านแนวตรงนี้เราก็แค่รอให้มันขึ้นไปตัดกับตัว SMA แล้วค่อยกดออเดอร์ลงตรงนี้นะกดปุ่มสีแดงอีก1ออเดอร์อันนี้ก็แท่งเทียนก็วิ่งขึ้นไปชนกับเส้น BB เส้นบนนะแล้วก็ตัดกับ SMA ขึ้นไปเหมือนกันแต่ต่อมาก็โดนแรงขายเนี่ยกดลงมาแล้วเนื้อแท่งเทียนเนี่ยเป็นไงลงมาปิดอยู่ใต้เส้น BB เส้นบนแล้วก็เส้น SMA เหมือนกันแท่งต่อมาเนี่ยก็มาเปิดอยู่ตรงนี้ก็อยู่ใต้ SMA แล้วก็อยู่ใต้เส้น BB เหมือนกันเราก็แค่รอให้มันกลับขึ้นไปแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์ในจุดนี้อันนี้ก็คือตัวอย่างคร่าวๆในการเข้าออเดอร์ด้วยเทคนิค BB แล้วก็ตัว SMA 2ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปเงื่อนไขในการเข้าก่อนแบบเบื้องต้นก็คือการสวนนั่นเองการสวนก็คือวิ่งไปชนเส้นด้านบนกับเส้นด้านล่างใช่ไหมครับผมอย่างเช่นเส้นด้านบนเมื่อวิ่งขึ้นไปแล้วเรารอให้ตัวเส้น BB กับเส้น SMA เนี่ยคู่กันจนเหมือนเป็นแนวแล้วเรารอให้แท่งเทียนเลือกทางเนี่ยเหมือนแท่งนี้ลงมาอยู่ใต้เส้น SMA ก็แสดงว่าเขาเลือกทางว่าเขาไม่ผ่านนะครับผมเราก็แค่รอให้กราฟกลับขึ้นไปตัดกับ SMA ด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์นั่นเองส่วนด้านล่างรอให้กราฟวิ่งมาชนกับตัว BB เส้นล่างก่อนแล้วเขากลับขึ้นไปแล้วเลือกทางให้ชัดเจนก็คือตัวเนื้อแท่งเทียนนั่นเองนะครับเลือกทางชัดเจนแล้วรอให้เขาลงมาตัดกับตัว SMA เราถึงจะเข้าออเดอร์เราก็จะได้ออเดอร์ในการกดขึ้นตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้าโดยเทคนิค BB กับเส้น SMA 2เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างออเดอร์ในการเข้านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างในการเข้านะครับผมมันตอนนี้แท่งเทียนสีเขียวเนี่ยทะลุตัว BB ไปแล้วแท่งถัดมาเนี่ยกลับลงมาแล้วราคาในแท่งที่เราจะเข้าเนี่ยลงมาอยู่ใต้เส้น BB กับเส้น SMA เส้น2เส้นคู่กันแล้วนะครับผมอันนี้รอจังหวะให้มันกลับขึ้นไปที่เส้น SMA แล้วก็เส้น BB แล้วก็กดเข้าออเดอร์ตรงนี้ราคามันเลือกฝั่งชัดเจนแล้วว่ามันไปต่อไม่ได้เมื่อไปต่อไม่ได้อยู่ใต้เส้น SMA อยู่ใต้เส้น BB เส้นบนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่รอให้มันกลับขึ้นไประหว่างให้มันตัดกับเส้น SMA นะแล้วเราก็จะได้ออเดอร์ที่ปลอดภัยในการเข้านะครับเหมือนออเดอร์ตรงนี้ก็
ชนะเห็นไหมราคาอยู่ใต้เส้น SMA แล้วก็เส้น BB เนาะที่มันคู่กันอยู่นะครับผมแล้วก็แสดงว่าเลือกฝั่งชัดเจนและไม่ผ่านไปได้รอให้ราคากลับขึ้นไปที่แนวแล้วเราก็กดเข้าออเดอร์ถ้ามันชนเส้นด้านบนเนาะในออเดอร์ต่อมาเราก็จะเห็นว่าเนี่ยเส้น SMA เนี่ยวิ่งขึ้นไปใกล้ชนกับเส้น BB เส้นบนเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยวิ่งขึ้นไปทะลุทั้ง2เส้นและเรียบร้อยแท่งต่อมายังอยู่เหนือเส้น BB กับเส้น SMA สีเหลืองของเราแต่แท่งถัดมาเนี่ยราคาเนี่ยลงมาแล้วเปิดใต้เส้น SMA และอยู่ใต้เส้น BB เส้นบนอันนี้ก็แสดงว่าเขาเลือกฝั่งชัดเจนแล้วว่าเขาไปต่อไม่ได้เราก็รอให้มันกลับขึ้นไปตัดกับเส้น SMA แล้วก็ตัดเส้น BB เส้นบนแล้วเราค่อยเข้าออเดอร์เนี่ยมันเข้าไปปุ๊บแล้วเราก็กดเข้าออเดอร์นะเราก็จะได้ออเดอร์กดลงในแท่งนี้ต่อมา1แท่งมาในตัวอย่างอันนี้ราคาแหมมันสวยนะครับมันสวยก็เลยเอาอีกสัก1ออเดอร์เราก็ได้อีก1ออเดอร์แท่งเทียนทะลุไปแล้วกลับเข้ามานะครับผมแล้วก็ขึ้นไปตัดกับ SMA กับเส้น BB เส้นบนเราก็เข้าออเดอร์แล้วก็จะชนะแบบสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวยกตัวอย่างอีก1ออเดอร์นะครับผมคือตอนนี้เส้น SMA กับเส้น BB เนี่ยเริ่มเข้ามาประชิดกันแล้วเป็นแนวแล้วเนาะเป็นแนวแล้วใกล้ชิดกันแล้วนะครับผมแล้วก็แท่งเทียนแท่งนี้เป็นไงวิ่งทะลุขึ้นไปวิ่งทะลุเส้น BB กับเส้น SMA ขึ้นไปแล้วแท่งต่อมาเนี่ยมันมาเปิดตรงนี้เนาะมันก็จะอยู่ใต้เส้น SMA ใต้เส้น BB แล้วทีนี้มันก็กลับขึ้นไปตัดกับ SMA กับ BB พอขึ้นไปตัดปุ๊บเนี่ยเราก็เข้าออเดอร์เลยก็จะได้เป็นจุดที่ปลอดภัยแล้วนะสำหรับในการเข้าออเดอร์ของเราอันนี้ก็กดลงเหมือนเดิมกราฟที่เทรดเนี่ยในวันที่เทรดส่วนใหญ่จะเดินรูปแบบแนวต้านถ้าส่วนใหญ่นะจะเป็นออเดอร์กดลงแต่ถ้ากดขึ้นเนี่ยก็แค่สลับกันก็คือมันต้องมาเกิดด้านล่างนั่นเองแต่นี้เกิดด้านบนแล้วก็แค่กดลงแล้วพอกดลงเสร็จแล้วก็รอให้มันจบเวลานะครับผมแล้วก็จะได้กำไรแล้วก็จะได้ในตำแหน่งที่ดีด้วยปลอดภัยสำหรับมือใหม่เลยอันนี้ก็จะเป็นการกดขึ้นราคาเนี่ยวิ่งลงมาแต่อันนี้ยังไม่ไปชนกับ BB เส้นล่างแต่ก็เกิดการกลับตัวขึ้นมาก่อนแล้วราคาเนี่ยตัดกับเส้น SMA ขึ้นไปอันนี้ไม่ได้ตัดกับเส้น BB เส้นล่างเนาะตัดแค่ SMA แต่ราคาก็ขึ้นมาปิดอยู่เหนือเส้น SMA และวันนี้เราก็แค่รอจังหวะให้ราคาเนี่ยลงมาในจุดที่ปลอดภัยแล้วก็ตัดกับ SMA เนาะแล้วก็กดเข้าออเดอร์ในจุดนี้ไปBB เนี่ยเส้นบนเส้นล่างเมื่อมันมาคู่กับตัว SMA ด้วยแล้วก็มันก็จะเปรียบเสมือนกับเป็นแนวให้เราเหมือนกับการที่โปรเทรดปกติก็คือตีแนวรับแนวต้านก็อันนี้สำหรับมือใหม่ก็ลองใช้แบบนี้ไปก่อนเมื่อเริ่มชินอะไรแบบนี้ค่อยไปแอดวานซ์หน่อยเรื่องแนวรับแนวต้านอันนี้ก็เป็นแบบสำหรับมือใหม่เนาะเนี่ยมันก็จะขึ้นไปชนะเห็นไหมมันก็จะเมื่อได้ราคาดีๆครบเงื่อนไขมันก็ชนะนะครับไม่ต้องลุ้นมากต่อมานะครับผมอันนี้ราคาเนี่ยวิ่งมาชนกับเส้น BB เส้นล่างแล้วก็ตัดกับ SMA แล้วใช่ไหมแล้วก็แท่งต่อมาเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่บนแนวเมื่อกลับมาอยู่บนแนวเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยราคาแท่งต่อมามันก็มาเปิดอยู่เหนือเส้น BB กับเส้น SMA และอันนี้เราก็รอให้ราคาเนี่ยลงมาตัดกับทั้งเส้น BB เส้น SMA แล้วเราก็เข้าออเดอร์ในจุดนี้มันเลือกฝั่งชัดเจนแล้วเราก็แค่รอให้มันวิ่งลงมาอยู่ตัดกับ SMA หรือตัว BB ก็ได้เราก็จะทำกำไรโดยประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการเทรดโดยการเข้าด้วย BB กับ SMA 2แต่ในการเข้าออเดอร์เนี่ยบางครั้งนะครับผมเราก็จะเห็นว่าเมื่อมันเกิดเงื่อนไขแล้วเนี่ยเหมือนแท่งนี้นะครับผมพุ่งทะลุไปแล้วแท่งต่อมากลับลงมาเลือกทางชัดเจนและราคาเปิดเมื่อราคากลับขึ้นไปเนี่ยเราก็จะกดเข้าออเดอร์ตรงนี้บางครั้งเนี่ยมันก็จะไม่ได้เป็นตามที่เราคาดการณ์เห็นไหมมันก็จะมีแท่งสีเขียวด้วยก็ทำให้เราคาดการณ์ผิดเราจะเสริมให้อีกหน่อยนึงเมื่อเกิดรูปแบบชัดเจนแล้วเนี่ยเราควรให้เหมือนอันนี้เลือกทิศทางชัดเจนถูกต้องแล้วใช่ไหมครับผมก็คืออยู่ใต้เส้น SMA อยู่ใต้เส้น BB เส้นบนแล้วอีกหนึ่งเงื่อนไขก็คือเมื่อราคากลับขึ้นไปเนี่ยตัดกับ SMA แล้วเนี่ยถ้าจะให้ปลอดภัยและเป็นจุดที่ดีเราควรให้ราคาเนี่ยเลยขึ้นไปตัดเส้น BB เส้นบนด้วยยิ่งสูงเท่าไหร่ยิ่งดีก็จะเป็นจุดเข้าที่ปลอดภัยมากขึ้นนะครับผมในการเข้าแบบนี้นะครับควรให้มันตัดทั้ง2เส้นนั่นเองนะครับผมเหมือนตรงนี้เนี่ยพอมันวิ่งลงมาแล้วราคาดันกลับขึ้นไปแท่งเทียนเนี่ยวิ่งข้ามกลับมาอยู่ในเส้น BB กับเส้น SMA แท่งต่อมาเนี่ยราคาจะเปิดตรงนี้ถูกต้องไหมเราก็ต้องรอให้มันลงมาตัดทั้ง2เส้นเลยมันถึงจะเป็นจุดเข้าที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมในการเข้าออเดอร์ตรงนี้โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับเทคนิคนี้หวังว่าเพื่อนๆจะลองเอาไปทดลองใช้กันในการเทรดลองฝึกฝนดูแต่ก็คือเทคนิคนี้เกิดขึ้นบ่อยไหมถ้าเกิดกราฟที่มันจังหวะมันได้มันก็จะเกิดเงื่อนไขในการเข้าบ่อยแต่บางครั้งเราก็ต้องรอให้ครบเงื่อนไขแต่การรอเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งก็คือให้เราเข้าเป็นระบบมีเงื่อนไขในการเทรดจะทำให้เราชนะมากกว่าแพ้ก็เพื่อนๆลองไปฝึกฝนดูนะครับผมเข้าให้ครบเงื่อนไขเราก็ลองบัญชีเดโมก่อนก็ได้สำหรับมือใหม่เมื่อมั่นใจแล้วเราค่อยไปเห็นเงินจริงกันนะครับผมการเติมเงินเรากดฝากเงินตรงนี้เลยก็ได้หรือว่ากดมาที่จำนวนเงิน
แล้วก็กดฝากตรงนี้มันก็จะได้หน้าต่างการเติมเงินมาแล้วมันก็จะมีธนาคารไทยให้เราเนี่ยน่าจะครบเกือบทุกธนาคารนะครับผมช่องทางแนะนำในการฝากเงินเนี่ยแนะนำให้สังเกตธนาคารที่มี QR อยู่ข้างหลังมันจะเป็นการฝากผ่าน QR code เนาะเราใช้ธนาคารอันไหนเราก็กดที่ธนาคารของเราได้เลยเมื่อเรากดเข้าไปมันก็จะมีหน้าต่างการเติมเงินให้เราก็เติม10เหรียญนี่คือขั้นต่ำของมันหรือว่าเราจะพิมพ์จำนวนเงินก็ได้เนาะสมมติจะเติม10เหรียญแล้วก็ใส่จำนวนเงิน10เหรียญแล้วก็กดทำการชำระตรงนี้นะครับพอเรากดชำระไปแล้วเนี่ยหน้าจอมันก็จะเด้งหน้าต่าง QR code มาให้เราก็แค่เอามือถือเนี่ยเข้าแอปธนาคารของเราแล้วก็ไปที่สแกนเนาะเราก็สแกน QR code แล้วก็กดเติมเงินได้เลยก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้โปรด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับผมเทรดทำกำไรกันได้อย่างสม่ำเสมอแบบยั่งยืนและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ เรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุกสติลเด่นโปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิคมีแต่บันเหยื่อและอีกเป็น10โปรแบรี่การันตีความมันเพราะมัน